สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ ChatGPT เพื่อเจนภาพ reference ในแนวไซไฟนะครับโดยผมจะนำภาพต้นฉบับภาพหนึ่งนะครับอัปโหลดเข้าไปใน ChatGPT แล้วก็ใส่คำสั่งนะครับให้มันเจนออกมาเป็น2ภาพนี้นะครับแล้วก็ปั้นนะครับตามภาพที่ได้มานะครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่ใครก็สามารถทำได้เลยนะครับคือการนะครับนำภาพหนึ่งนะครับให้ AI เจนออกมาเป็นไฟล์โมเดลนะครับสำเร็จรูปและก็สามารถretopologize นะครับใน AI ได้เลยนะครับแต่ว่านะครับจุดประสงค์ในการใช้ AI ของผมเองนะครับและก็เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำให้สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับเราควรไม่ให้ AI เจนโมเดลออกมาเองแต่ว่าเราควรจะนำภาพนะครับอย่างผมยกตัวอย่างเช่นภาพหนึ่งเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นwireless charger นะครับอันนี้ผมจะวางนะครับลิงก์ของตัวต้นฉบับนะครับไว้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับนำเข้ามาใน ChatGPT นะครับแล้วก็ใส่คำสั่งไปว่าช่วยนะครับเจนภาพนะครับภาพโดยใช้ภาพนี้เป็นตัวต้นแบบให้ออกมาเป็นในแนวไซไฟนะครับเสร็จแล้วนะครับตัว ChatGPT ก็จะใช้ระยะเวลาสักพักนะครับในการเจนออกมาซึ่งผลลัพธ์นะครับก็แล้วแต่เลยว่าจะเจนออกมากี่ภาพตามคำสั่งของเรานะครับตัว ChatGPT นะครับเจนออกมาให้2ภาพนะครับผมก็เลือกเป็นภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นภาพในมุมเฉียงประมาณ45องศานะครับแล้วก็ผมอยากจะได้เป็นภาพหน้าตรงแล้วก็ภาพด้านข้างนะครับผมก็ใส่คำสั่งมันเพิ่มเข้าไปนะครับให้เจนนะครับภาพนะครับหน้าตรงแล้วก็ด้านข้างโดยอิงนะครับจากภาพแรกภาพนี้นะครับเห็นพลังของ AI หรือยังครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานนะครับที่ผมคิดตัวผมเองคิดว่าเนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วเราก็เซฟภาพ2ภาพนี้เข้าไปนะครับ Import เข้าไปในโปรแกรม Blender นะครับแล้วก็ทำการเริ่มปั้นได้เลยนะครับโดยวิดีโอที่ผมปั้นเนี่ยจะเป็นวิดีโอ Time Lapse นะครับจะเป็นเร่งสปีดนะครับผมจะโชว์นะครับวิธีปั้นนะครับภายใต้นะครับ Boolean Workflow นะครับแล้วก็จะมีการใช้นะครับพวกเครื่องมือและก็แอดออนต่างๆนะครับพวกแอดออนเนี่ยก็จะเป็น Hard Ops นะครับ Broadcaster นะครับที่ผมเคยทำวิดีโอสอนแยกไปแล้วนะครับในแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอ Time Lapse กันได้เลยนะครับ